สบายดีสลามัดดาตามบาลีวันนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศตามซอกซอยถนนหนทางตัวเมืองของบาลีหรือว่าบาลีไอแลนด์ประเทศอินโดนีเซียจากนั้นจะไปเบิ่งตลาดตอนแรงจากตลาดตอนแรงจะเบิ่งบรรยากาศห้างสรรพสินค้าแล้วก็จะมีการแต่งอยู่โกกินอยู่ที่โรงแรมบรรยากาศในมาร์เก็ตหรือว่า walking street ถนนคนเดินอยู่ติดกับทะเลแคมป์ทะเลสโนอย่างนี้แหละแถวๆนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าหลายคนมากินอาหารกินกาแฟก็บ่แน่ใจว่าคนแถวนี้เขาจะนิยมมากินกาแฟตอนแรงถือว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นประเพณีอยู่ของเขตนี้บ่หลายคนมาก็จะมาดื่มกาแฟแบบ traditional style แต่มื้อนี้ข้าพเจ้ากินมาหลายจอกแล้วจะบ่ขอแวะกาแฟเนาะก็มาชมบรรยากาศแล้วก็เดินผ่านไปตามซอกตามซอยตามแจตามมุมของเกาะแห่งนี้ก็ถือว่ามีประวัติความเป็นมายาวนานพอสมควรเนาะนี่คือสมัยที่ว่าเขาได้เดินทะเลมาแล้วก็มาอพยพมาแต่ดอนอื่นแล้วก็มาอยู่ในเกาะแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นชนเผ่าดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่จนฮอดปัจจุบันเนี่ยสักการะบูชาได้เจ้าแม่เจ้าพ่อ We climb the highest mountains We cross the deepest seas Not because the road is easy วันมาขอโชคขอไส Because love believes Every broken dream can heal Everyone can find its place Hope begins to grow again When we choose amazing grace When fear says we can't go on Love whispers take one more step Love is the power that lifts us when we fall Love is the answer when we can't see at all No storm can last forever No darkness owns the sky With love inside our hearts We can learn to fly Love is in a helping hand A voice that softly says I'm here It's the courage to forget The strength to face our fears Every kindness plants a seed Every smile can light the way One small act of love today Can change somebody's life someday We are stronger together Than we could ever be alone Love builds bridges Where walls once stood like stone Love is the power Stronger than our pain Love keeps the fire burning Through the wind and rain No dream is too far When hope is standing by Love can move tomorrow One heart at a time Hold on to love And love will lead the way แ
ถือว่าบรรยากาศตอนแรงของมื้อที่1ก็บรรยากาศดีพอสมควรโอเคมื้อที่2พวกเราจะไปร่วมเบิ่งกิจกรรมของชุมชนเจ้าได้มีการสอนการเฮ็ดแต่งอยู่ของครัวกินแบบประเพณีดั้งเดิมหรือว่าสูตรอาหารดั้งเดิมของชาวเกาะบาหลีบรรยากาศน่าสนใจคึกคืนแล้วก็เห็นว่าเพิ่นใช้ทรัพยากรแบบสูตรดั้งเดิมอีหลีเฮ็ดอาหารเฮ็ดให้แขกนักท่องเที่ยวมาเรียนมาศึกษาพวกเขาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ว่าได้มาเรียนรู้นำเขาเจ้าเนาะก็ถือว่าเป็นการได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนแห่งบาหลีเป็นการแต่งกลิ่นเขาเฮียนแต่งกลิ่นOkay, finish the cooking class. Oh, did we finish before that? Okay, finish the cooking class. Oh, did we finish before that? The soup and you eat in the restaurant. Okay. And for the main course and for the dessert, Yes. my staff will bring you. Okay. Sorry. Okay. Semalam di Jogja atau berapa malam? Oke, baik itu tadi. Baik, sekarang. Ini mas kah? Mango, papaya, mix. Atas sama Kak Ayu. Ya. Atas sama siapa? Mựcนี่นี่ Là bằng thuốc, nó không có bán ở trong thuốc. เนี่ยเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นวัดวะพระเจ้าเชียนประดับประดากลมกลืนกับวัฒนธรรมโรงแรมอย่างกับตกแต่งแบบพื้นเมืองเนาะ Có hayมันออกก้อนนะเจ้าให้มันเป็นความบาลีทะเลเนาะมีบอกทะเล หัวมันไปได้บ่นี่ไปบ่ได้ติเจ้าอันปลูกต้นโพประดับประดาเคือนกลายเป็นต้นไม้ประดับเลยบอกหมู่ว่ากลับมาเฮ็ดบ้านพักเฮ็ดธุรกิจอยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวนี้ลีหน่อย2คนกำลังลงตั้งสิไปทะเลโอ้นี่ไม่ละแม่น
ขึ้นให้บ้านเฮาว้าเย็นดีเป็นช่วงพักเบรกเขาได้เนี่ยแล้วมันเข้าได้บ่ล่ะนี่เดี๋ยวลองไปถามอันเท่านั้นมึง Can we go this way ย่างไปทะเล So there is a bit right Thank you เทรามักกะซี เนี่ยส่วนดอกจำปาเขามีซีลายซีนะเขาได้เนี่ยคอมเมนต์เอาอยู่โลกเขาบางมาเพราะ หรือว่าเขาเอาจากเข้าไป เพราะมันบ่ได้เก่าแก่ได้เนี่ยมันถ้า บ่มัน ปลูกขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะมีการแบบ มันมีบอลอันนั้นอยู่แล้วเพราะมันหมดเนาะ คือมาเลเซียเลยมันบ่ได้ ไกลสมาทะเลแล้วเนี่ยประตูสู่ทะเลเมืองบาหลี รถจักรไปแล้วเนี่ยแบบ เป็นสปาว่าไปนี่แล้วออกไปเลยออกซี่โครงกลับคนเดียว Different cities, different skylines, but I still feel you everywhere. The wind carries quiet memories like whispers through the night. โอ้นี่ Holding on to hope inside me till I see your smile again. No matter where tomorrow leads, สาธุ my heart ขอให้โชคดี remembers where it คำนำสู่อายุวโน belongs. สุ I ขังพลัง follow every sun ทะเลแล้ว across the open sky, through every mile between us. Our love will never die. One day I'll be beside you. No distance can erase until that moment finds us. I'll carry your embrace. Every photograph is shining.